วันนี้มาเล่าประสบการณ์การเป็นต้อหินเริ่มจากปวดตามากปวดเหมือนคนเป็นไมเกรนแต่ว่ามันไม่ใช่แบบตุบอย่างนี้ค่ะแต่ว่ามันปวดจี๊ดอยู่ข้างในหลังลูกตาทีแรกเราก็คิดว่าปวดหัวหรือเปล่าแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งดวงตาก็เลยหาหมอว่าจะไปหาหมอไหนดีที่จะไปตรวจก็พอดีได้ดูรายการที่คุณหมอสมเกียรติอธิคมกุลชัยได้ไปออกรายการกับอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ทาง ASTV นะคะตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปพบคุณหมอพอดีตรวจมาแล้วก็เป็นต้อหิน 80% ทีแรกก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรคุณหมอบอกว่ามันคือเส้นประสาทตาตายไปแล้ว 80% เท่ากับที่เราใช้อยู่เนี่ยเราใช้เส้นประสาทตาแค่ 20% ก็คือช็อกเลยอะค่ะคือแบบตอนรู้ครั้งแรกก็เฮ้ยเป็นได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วคุณหมอก็บอกว่ามันเกิดจากระบบหมุนเวียนเลือดไม่ดีเพราะว่าความดันตาเราก็ไม่ได้สูงความดันตาเราปกติเป็นชนิดของต้อหินเรื้อรังต้อหินเรื้อรังคือไม่มีอาการเตือนเลยความดันตาก็ต่ำไม่ได้สูงแล้ววันดีคืนดีก็คือเส้นประสาทตาก็ทยอยตายไปเรื่อยๆเพราะว่าเลือดไม่ได้เข้าไปเลี้ยงแล้วตายจนกระทั่งเริ่มมีความผิดปกติในการมองเห็นหรือปวดตาคนเจ้าตัวถึงได้รู้ตัวมาตรวจส่วนมากก็มักจะสายไปแล้วมักจะแบบเหลือน้อยมากแล้วอะไรเงี้ยแต่ของดิฉันเนี่ยคือมีอาการปวดก่อนก็เลยมาตรวจอย่างน้อยก็ยังเหลือ 20% ในขณะที่แบบคนไข้หลายคนที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะบางคนเหลือแค่ 10% 5% คือเกือบบอดแล้วอะค่ะก็คุณหมอก็ใช้วิธีรักษาโดยวิธีการกดนวดตานวัตกรรมนวดตาของคุณหมอโดยไม่ได้มียาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าความดันตาไม่สูงไม่ต้องใช้ยาหยอดลดความดันตาไม่ต้องไปเลเซอร์เจาะขยายให้ระบายน้ำให้ลดความดันตาหรือผ่าตัดหรือฉีดยาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเคยถามคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าทุกวิธีเป็นวิธีลดความดันตาทั้งนั้นทั้งสิ้นในขณะที่โรคของเราเป็นแบบเรื้อรังเป็นต้อหินเรื้อรังความดันตาต่ำคือตรวจมาเนี่ยตั้งแต่เป็นคนไข้คุณหมอมาเนี่ยอยู่ระดับที่10ตลอดเลยบางครั้งก็ 9.9 ด้วยซ้ำจะสูงขึ้นมาหน่อยก็12 13ซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ความดันตาปกติคนความดันตาสูงเนี่ยคือต้องเกิน20ขึ้นไปซึ่งเราไม่เคยถึงเลยแล้วก็คนอื่นที่เขารู้ว่าเราเป็นโรคนี้เขาก็อ้าวความดันตาสูงเหรอต้องไปเลเซอร์และอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามคุณหมอหลายทีแล้วว่าจะทำวิธีนั้นวิธีนี้ดีไหมคุณหมอบอกว่าทุกวิธีมันคือการลดความดันตาทั้งสิ้นซึ่งเราความดันตาต่ำจะไปลดทำไมอย่างเงี้ยของวิธีของคุณหมอคือการกดให้เลือดให้วาล์วข้างหลังมันขยายแล้วเลือดมันจะได้เข้ามาเลี้ยงเส้นประสาทตาได้ที่มันตายไปเพราะว่าเลือดมันเข้ามาไม่ได้เลือดเข้ามาไม่ได้เพราะว่าวาล์วข้างหลังลูกตาเรามันรัดแน่นซึ่งคุณหมอบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์คือคนในบ้านในครอบครัวเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกันจะเป็นมากเป็นน้อยแตกต่างกันก็เลยเนี่ยรักษาด้วยวิธีนี้มาตลอดไม่มียาอะไรทั้งสิ้นเลยซึ่งดิฉันก็กดมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังทำงานเกี่ยวกับตัวเลขใช้คอมพิวเตอร์ตลอดอยู่หน้าคอมตลอดวันหนึ่ง8 ถึง 10 ชั่วโมงอะไรเงี้ยหลายปีแล้วก็บางช่วงก็คือพอมันไม่ได้ปวดมันก็ไม่ได้เตือนให้เรากดก็ลืมไปก็ไม่ได้กดพอไม่ได้กดเข้ามากๆเข้าก็กลับมามืดทีนี้มืดแบบชนิดที่ว่าแบบโผล่เพลนี่ขับรถไม่ได้เลยจิตตกเลยค่ะไฟก็เริ่มหลีมองไม่เห็นไฟในบ้านก็ต้องไปเพิ่มวัตต์ไฟที่ทำงานก็มองไม่ค่อยเห็นแบบต้องเปิดม่านข้างหลังโต๊ะทำงานให้แสงเข้ามาถึงจะมองเห็นอย่างเงี้ยจิตตกเลยทีเนี้ยนะกลายเป็นว่ากดไปร้องไห้ไปอุ้ยเราจะบอดแล้วแบบโทษตัวเองว่าไม่มีวินัยในการกดก็พยายามไปหาคุณหมอก็ตรวจขยายม่านตาวิมันจากที่ 80% ข้างหนึ่ง75ไอ้ข้างที่75มันขึ้นมาเป็น80เท่ากันคือมันเส้นประสาทตาตายเพิ่มขึ้นจนเท่ากัน2ข้างเราก็กลัวแล้ววิเราก็คำนวณอายุแล้วเราจะอยู่ถึงเท่าไหร่ที่จะบอดอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอดก่อนตายไหมเราไม่อยากเป็นภาระใครก็รีบกดก็กลับมาได้ค่ะมันกลับมาสว่างอีกไฟก็กลับมาไม่ต้องเพิ่มแสงไม่ต้องอะไรแล้วก็จนกระทั่งตอนนี้มองเห็นชัดแล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้แล้วแสงสลัวก็มองเห็นขับรถโพเพก็มองเห็นนะคะแล้วก็ไม่ปวดไม่แสบแล้วขอแค่มีวินัยในการกดค่ะขอให้มั่นใจว่าวิธีนี้หายแน่นอนคือหยุดการบอดได้จริงอะค่ะ